สวัสดีค่ะคลิปนี้โบจะพามาทำกุ้ยช่ายนึ่งสูตรแป้งใสสูตรนี้แป้งนุ่มละมุนมาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มรสชาติกลมกล่อมทานคู่กันอร่อยสุดๆไปเลยค่ะจะทำกินหรือทำขายรับรองอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวิธีทำก็ง่ายมากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกเรามาเตรียมน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะคะให้เราตั้งหม้อค่ะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป130 กรัมเกลือ1ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชาค่ะน้ำส้มสายชู70 กรัมซีอิ๊วดำฉลากส้ม70 กรัมน้ำเปล่า120 กรัมค่ะจากนั้นให้เราเปิดไฟแล้วก็ต้มไปจนน้ำตาลกับเกลือละลายดีเลยค่ะเราจะต้มไปจนกระทั่งน้ำจิ้มเนี่ยงวดขึ้นเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะต้มเพื่อดับกลิ่นน้ำส้มสายชูด้วยนะคะในส่วนของน้ำจิ้มเราก็จะใส่ตัวพริกแดงจินดาปั่นด้วยนะคะแต่ว่าตัวพริกเนี่ยเราจะรอให้น้ำจิ้มเย็นสนิทดีก่อนแล้วเราค่อยใส่ลงไปค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปตอนที่น้ำจิ้มยังเดือดอยู่แบบนี้ตัวพริกของเราก็จะดำนะคะพอน้ำจิ้มงวดดีแล้วเราก็ดับไฟพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะต่อมาเราก็จะมาผสมแป้งสำหรับทำกุ้ยช่ายกันเลยนะคะเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าใช้ทั้งหมด100 กรัมตามด้วยแป้งมันสำปะหลังแป้งมันนี้จะช่วยทำให้ตัวกุ้ยช่ายของเราใสขึ้นนะคะและสุดท้ายเป็นแป้งเท้าใยม่อมค่ะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความเหนียวนุ่มนะแต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้แป้งมันแทนได้ค่ะใช้ทั้งหมด100 กรัมเบกกิ้งโซดา1 ช้อนชาค่ะตัวนี้จะช่วยดับกลิ่นเหม็นเขียวของใบกุ้ยช่ายนะคะเกลือ1 ช้อนชาน้ำตาลทรายขาว2 ช้อนโต๊ะแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบกุ้ยช่ายลงไปค่ะตัวใบกุ้ยช่ายนี้เราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เสด็จน้ำให้แห้งดีก่อนนะคะแล้วก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆค่ะความกว้างไม่เกิน1 เซนค่ะในส่วนของก้านแข็งๆเนี่ยให้เราตัดออกได้เลยค่ะเราจะใช้แต่ส่วนของใบแบบนี้เลยนะคะใบกุ้ยช่ายวันนี้โบเตรียมมาทั้งหมด650 กรัมค่ะเราก็ใส่ลงไปในชามผสมได้เลยแล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะใส่ลงไปทั้งหมด2 ช้อนโต๊ะน้ำมันถั่วเหลืองใส่4 ช้อนโต๊ะค่ะแล้วโบก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป600 มิลลิลิตรค่ะแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีสูตรนี้โบจะเน้นแป้งน้อยแต่ว่าใบกุ้ยช่ายเยอะนะคะเวลาที่ทานเนี่ยก็จะได้ใบกุ้ยช่ายแบบเต็มๆเลยค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะให้เราตั้งกระทะแล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่ายที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปได้เลยค่ะเสร็จแล้วเปิดไฟกลางแล้วเราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยกวนไปเรื่อยๆนะคะจนแป้งสุกดีค่ะพอแป้งเริ่มสุกเหนียวข้นขึ้นเราก็ปรับเป็นไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงมากนะเดี๋ยวกวนไม่ทันค่ะตอนนี้แป้งเราก็สุกมาประมาณ 70-80% แล้วนะคะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเราก็จะดับไฟได้เลยแป้งที่ได้ก็จะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้นะคะเราจะพักไว้ให้เย็นลงสักหน่อยค่ะแล้วเราก็จะปั้นเป็นก้อนได้เลยนะก่อนที่เราจะปั้นกุ้ยช่ายเราก็จะมาเตรียมรังถึงกันก่อนนะคะเราจะรองรังถึงด้วยใบตองค่ะในส่วนของใบตองเราก็จะฉีกให้เป็นช่องแบบนี้นะคะเวลาที่เรานึ่งกุ้ยช่ายไอ้น้ำจะได้ขึ้นมาทั่วถึงกันค่ะ
พอเราลองเสร็จแล้วเราก็จะทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะแล้วก็ทาลงไปให้ทั่วๆได้เลยนะคะเวลาที่นึ่งเนี่ยตัวขนมจะได้ไม่ติดกับรังผึ้งค่ะตอนนี้แป้งกุ้ยช่ายของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะแล้วก็อุ่นๆพอปั้นได้แล้วนะแล้วก็ใส่ถุงมือค่ะทามือด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวก่อนนะทาแบบนี้ค่ะจะได้เวลาปั้นจะได้ไม่ติดมือแล้วเราก็หยิบปั้นได้เลยค่ะเล็กใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะใครชอบลูกเล็กก็ทำลูกเล็กถ้าใครชอบลูกใหญ่ๆก็ทำลูกใหญ่ค่ะโบจะปั้นลูกประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากให้เท่ากันทุกลูกเราก็สามารถเอาไปชั่งก่อนได้นะคะเผื่อเวลาที่เราทำขายเนาะอยากได้ความเป๊ะเราก็เท่ากันทุกลูกเราก็ใช้ตาชั่งได้เลยค่ะแต่ส่วนตัวโบทำทานเองที่บ้านโบก็จะกะเอาประมาณนี้นะคะตอนนี้เราก็ปั้นมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรนี้ทำได้ทั้งหมด28ลูกค่ะเราจะนึ่งพร้อมกัน2ชั้นเลยนะคะในขั้นตอนการนึ่งเราก็จะตั้งหม้อนึ่งเลยค่ะใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนะแล้วก็ต้มให้น้ำเดือดดีค่ะพอน้ำเดือดดีแล้วเราก็นำกุ้ยช่ายขึ้นนึ่งได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาจับเวลานึ่งไปประมาณ 5-10 นาทีค่ะในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนในการนึ่งเท่านั้นนะคะถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปตัวกุ้ยช่ายจะออกมาเละค่ะพอเรานึ่งสุกดีแล้วเราก็ดับไฟได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะทาลงไปให้ทั่วๆเลยนะคะตัวกุ้ยช่ายจะได้ไม่ติดกันค่ะตัวกุ้ยช่ายของเรานุ่มใสน่าทานสุดๆไปเลยค่ะเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวเล็กน้อยนะคะใส่ตามชอบได้เลยแล้วก็น้ำจิ้มที่เราเคี่ยวไว้ค่ะแล้วก็ใส่พริกแดงจินดาที่เราปั่นไว้นะคะอันนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกุ้ยช่ายนึ่งสูตรแป้งใสนุ่มละมุนลิ้นค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะคะใสดูใสนุ่มน่าทานสุดๆไปเลยค่ะแล้วก็ตักน้ำจิ้มมาราดแบบฉ่ำๆเลยนะดูความนุ่มนะคะนุ่มมากๆตัวกุ้ยช่ายสูตรนี้จะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้กลิ่นหอมของกุ้ยช่ายค่ะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ไม่ขมเลยนะคะทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยกลมกล่อมสุดๆไปเลยค่ะถ้าใครอยากจะทำขายในปริมาณมากๆเราก็สามารถคูณสูตรตามอัตราส่วนที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะใส่กล่องขายค่ะโบจะใส่กล่องเบอร์ 104A ค่ะใส่ได้6ลูกพอดีเลยนะคะส่วนน้ำจิ้มเราก็จะใส่ถ้วยขนาด1ออนค่ะเป็นถ้วยแบบมีฝาปิดแบบนี้เลยนะคะส่วนราคาขายเราก็สามารถคำนวณต้นทุนแล้วก็บวกราคาขายได้ตามชอบเลยนะเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะทำแล้วรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ